เชิญครับอันนี้คือโซนที่เป็นออสเตรเลียนการ์เด้นกับออสเตรเลียนคอตเทจของพี่ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสวนที่เริ่มต้นจากการสะสมไม้ซึ่งมันเป็นสายพันธุ์ออสเตรเลียที่ปลูกได้ในบ้านเราครับอย่างที่เห็นเนี่ยมันเป็นแกเวเลียสายพันธุ์ต่างๆมีเยอะเลยเอาจริงๆเขามี300กว่าสายพันธุ์นะปลูกในบ้านเราก็ได้ประมาณนึงไม่ได้ทุกสายพันธุ์หรอกแต่ว่าอย่างที่เห็นสั้นๆเนี่ยเขาเลือกลองจอนดอกสั้นๆตัวนี้นะครับตัวขาวๆนั้นอ่ะบ้านเราเรียกขาวแคระมันจะเป็นวันนี้อาจจะมีเป็นแค่ช่ออ่อนๆมันก็จะเป็นต้นพุ่มแคระแล้วก็จะมีอย่างเช่นโดโรธีกอร์ดอนอันนั้นดอกสีม่วงใบจะเป็นกำมะหยี่คือเขามีดีเทลที่มันต่างกันแล้วก็เลยเป็นไม้ที่น่าสนใจพี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่มี behind the scene ที่เป็นหลานเนี่ยเขาเป็นหน่วยหาข้อมูลและเป็นคนพุชให้พี่ทำไอออนไลน์เนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่ามันมีที่นี่เราก็พุ่งกันไปที่ชัยนาทเลยก็ได้ต้นสวยๆมาลงปุ๊บพอลงไปปรากฏว่าตอนแรกๆที่เราไปหาตามตลาดต่างๆครับคือมันหายากนะกลายเป็นว่าหาง่ายก็ตอนนี้ง่ายแล้วถูกต้องพอพี่เดินไปที่ร้านที่เริ่มมีมาขายเขาก็บอกว่ามีแฟนๆพี่เขาเอาคลิปไปให้ดูว่าอยากได้ต้นนี้เขาก็ไปหามาขายตอนนี้หาง่ายแล้วครับผมก็รู้สึกว่าพี่ดุ๊กน่าจะเป็นคนทำให้แบบเหมือนกระแสในไทยคนหันมาสนใจต้นนี้มากขึ้นอาจจะบอกว่ากลับมาอีกสักครั้งจริงๆมีคนที่เป็นนักจัดสวนดังๆเขาใช้กันเยอะแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากในส่วนหนึ่งนะครับแต่พอจากคลิปนั้นพี่รู้สึกได้ว่าเฮ้ยไปคลอง15ไปแถวพระเงินแถวอะไรเงี้ยก็มีมาแล้วก็มามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนเนี้ยพันธุ์ก็หลากหลายขึ้นเรื่อยๆหาง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้วราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆแต่พี่ไม่ใช่ยาย่าทีนี้ถ้าอยากให้พี่ดุ๊กพูดถึงด้านหลังเนี่ยฮะอันนี้ใช่ไหมเป็นบ้านแบบชั้นเดียวนะพี่มันเป็นสไตล์คอตเทจของออสเตรเลียบ้านคอตเทจสไตล์คอตเทจนี่มันคือมีความมีฟีลลิ่งของความเป็นฟาร์มผสมผสานกับฟังก์ชันที่มันเป็นร่วมสมัยสไตล์ออสเตรเลียเขาจะชอบใช้อย่างเงี้ยขาวๆหลังคาเป็นสังกะสีแต่ว่าของเราก็เปลี่ยนเป็นเมทัลชีทนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นสังกะสีคนบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเก็ตแต่ว่าข้างใต้อะครับพี่เขากรุสังกะสีเอาไว้นะแทนฝ้าสำหรับตัวชายคามันนะรอวันให้มันเป็นสนิมแล้วมันจะเท่ๆแล้วก็เนี่ยฮะก็หาพร็อพต่างๆที่เราสะสมไว้มาเซตอันนี้เป็นโชว์เคสนิดนึงเหมือนกับอยากให้ใครที่ติดตามได้ดูไอเดียแล้ววันหนึ่งมันก็จะปรับไปตามฟังก์ชันพี่กำลังจะปรับให้มันเป็นบ้านสำหรับเช่าถ่ายละครเพราะฉะนั้นโลเคชันนี้มันจะกลายเป็นโลเคชันที่คุณไม่ต้องไปเมืองนอกมาถ่ายที่นี่ละกันประหยัดค่าตั๋วก็คือตรงนี้พี่ดุ๊กไม่ได้อยู่เองแต่ก็คือถูกเซตมาเผื่อไว้สำหรับฟังก์ชันการถ่ายใช่แล้วก็คือพี่ทำคอนเทนต์ในช่องทางของพี่เนี่ยพี่จะมีดีเทลต่างๆที่จะคอยเล่าให้ฟังให้คนรู้จักแกเวเลียให้คนรู้จักออสเตรเลียนคอตเทจเรื่องของกรวดเรื่องของถนนต้นไม้แต่ละต้นพี่ก็จะอาศัยตรงนี้สวนด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำเวิร์กช็อปกับพวกแฟนคลับพี่อย่างเงี้ยก็จะชวนเข้ามาปลูกต้นไม้ทางด้านหน้าคือเราก็ให้โน้ตฮาวง่ายๆในสไตล์เราพี่เป็นคนที่เริ่มต้นจาก passion อารมณ์ล้วนๆแล้วก็เรียนรู้ไปลองผิดลองถูกนั้นสิ่งที่พี่พูดกับแฟนคลับพี่เสมอว่าทำไปเถอะถ้ามันผิดเดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยระหว่างทางมันจะได้เพิ่มข้อมูลเพิ่มมาเองเรื่อยๆนะพี่ถูกอย่างเช่นอันนี้เหมือนกันเราก็พยายามหาแหล่งว่าจะได้หน้าต่างประมาณนี้ที่ไหนพอมาปุ๊บเอาจริงๆมันอาจจะไม่ได้ตรงสเกลนักแต่มันก็ได้อารมณ์อยู่แล้วพอเข้าไปข้างในอยากให้มุมมองที่มองออกมาแล้วเห็นสวนเนี่ยยังให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เมืองนอกยกเว้นอากาศตอนนี้ร้อนระอุเหลือเกินอะไรอย่างนั้นแต่ก็ตั้งใจดีไซน์ให้เป็นแบบโทนขาวหมดเลยนะพี่ใช่ครับแล้วก็ใช้ไม้จริงอันนี้เพราะว่ามูดของไม้จริงมันจะมีความอบอุ่นแต่เราก็เสี่ยงกับปลวกนะบ้านเรามันก็ต้องคอยระวังเรื่องพวกนี้โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวให้พี่ลูกพายดูอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะพี่บ้านใหม่ล่าสุดหลังนี้ที่เป็นออฟฟิศของพี่แต่ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องผ่านไอ้เจ้าบ้านหลังที่พี่ให้เช่าถ่ายละครซึ่งเชื่อว่าคอละครจะรู้จักดีนั่นคือหลังแรกของพี่ผมก็รู้จักแต่หลังนี้รู้จักแต่หลังนี้ใช่ไหมครับมันเป็นหลังแรกที่พี่มาปลูกที่นี่ซึ่งอันนั้นมันมีกลิ่นอายความเป็นสไตล์ของพี่ล้วนๆเลยคือครั้งแรกในชีวิตของพี่เนี่ยคือการเดินทางไปถ่ายโฆษณาที่ประเทศอังกฤษวันนั้นน่ะไปกันประมาณเกือบ10 วันประมาณ9 วันอะไรเงี้ยถ่ายทำพี่จริงๆใช้งานพี่2 วันที่เหลือเนี่ยอีก7 วันพี่เดินดูบ้านชาวบ้านเขาที่นู่นในลอนดอนดูทุกอย่างแม้กระทั่งสวนก้อนหินหน้าต่างแล้วมันฝังเข้ามาในความชอบของเราบ้านหลังนั้นจะมีกลิ่นความยุโรปเบาๆแล้วก็ตอนยุคที่พี่ทำหลังนั้นนอร์ดิกยังไม่ได้เป็นที่รู้จักเท่าไหร่ในบ้านเราก็คือไอโรงนาแบบนี้พี่ก็เลยเอามาทำด้านหน้า
อะไรที่อยากได้อย่างเช่นไอ้เชฟของโรงนาครับหรือว่าตึกที่เติมมาเล็กๆข้างๆที่เป็นระเบียงก็คือคล้ายๆแถวๆพวกตึกแถวของพวกอิตาเลียนครับก็เลยกลายเป็นว่าเห็นว่าบ้านในระแวกพื้นที่ตรงนี้มันจะมีหลากสไตล์ที่แตกต่างกันใช่ไหมพี่ใช่เพราะพี่ไม่อยากให้มาเห็นปุ๊บสไตล์นี้แล้วมาอีกหลังสไตล์เดียวกันซ้ำๆมันก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความหลากหลายแล้วมันก็ฟังก์ชันต่างกันจากตรง Australian Cottage ครับตอนนี้ก็เดินผ่านมาจะเป็นในส่วนของ Glass House ที่พี่ดุ๊กทำใช่ตรงนี้มันไม่เชิงเป็น Glass House ทีเดียวเพราะว่าบ้านเราถ้าหลังคามันเป็นกระจกไม่ไหวร้อนมากขนาดนี้ก็ยังร้อนแต่ว่าพี่จะมีเขาเรียกว่าเป็นช่องทางลมเยอะแล้วก็ติดพัดลมไว้ตัวหนึ่งแล้วก็มีช่องแสงบางส่วนนี้เป็นของเหลือใช้ที่เอาจริงๆแล้วก็คือไปทำบ้านคนนู้นแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนแล้วก็สะสมเสร็จแล้วโชคดีว่าช่างประจำที่ทำให้พี่เนี่ยเขาฝีมือดีแล้วเขาก็เก่งนั้นพอพี่แค่อธิบายนิดเดียวเนี่ยเขาก็ช่วยพี่ในการที่จะแมทประตูหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มานั่งเล็งกันอันนี้ไม่มีการเขียนแบบแค่สเก็ตคร่าวๆก็ได้ลุยหน้างานเลยใช่ก็คืออันไหนที่มันลงไปก็จบอันไหนไม่ลงเราก็มีกระจกเหลือใช่ไหมตัดกระจกมามีไอตัวเหล็กที่มันเป็นรูทั้งหลายแหล่พวกลูกกรงอะไรอย่างเงี้ยเหล็กฉีกบ้างอะไรบ้างก็มาปะเพื่อให้ลมมันโฟลว์ตลอดแล้วก็พื้นเนี่ยพี่ใช้เป็นทรายเก็บความชื้นแล้วก็บางทีมันอาจจะอินสไปร์มาจากตอนที่สมัยก่อนคุณพ่อพี่เขาปลูกกล้วยไม้แล้วข้างล่างมันเป็นทรายก็เราก็เอาตรงนั้นมาทำให้นึกถึงวัยเด็กเอาต้นไม้ไปปักชำอะไรเงี้ยอารมณ์นั้นทีนี้ถ้าเกิดถามพี่ดุ๊กถึงพื้นที่ตรงนี้มันก็คือเป็นพื้นที่ที่พี่ดุ๊กค่อยๆทยอยซื้อแล้วก็สร้างบ้านหลายๆหลังอะไรอย่างนี้นะฮะจริงๆตอนแรกนี่คือพี่มาได้ตรงนี้ได้ยังไงพี่เริ่มจากที่แปลงนี้เนี่ยเป็นของพี่ชายพี่ที่เขาเป็นกัปตันเขาซื้อไว้เพราะมันอยู่ไม่ไกลจากทางสุวรรณภูมิเท่าไหร่แต่สุดท้ายเขาไม่มาอยู่แล้วตอนช่วงที่พี่ทำงานใหม่ๆเก็บตังค์ก็เอาไงดีเงินสดเดี๋ยวก็หมดก็เลยซื้อที่ก็มาซื้อที่ใกล้พี่ชายก็เลยมาสร้างหลังแรกไอ้ที่ให้เช่าถ่ายละครนั่นแหละครับเพราะว่าตอนนั้นพี่ก็อยากจะหาโลเคชั่นถ่ายครัวตะคิดไปมาก็กลายเป็นโลเคชั่นถ่ายละครก็เปิดเป็นบางกอก House of Style เป็นสตูดิโอสำหรับให้เช่าถ่ายโฆษณาละครมิวสิกวิดีโอมาได้เลยมาเยอะแล้วมาหลายเรื่องด้วยนะพี่ครับก็มาเรื่อยๆก็มีการรีโนเวทต่างๆช่วงรีโนเวทก็เลยลองทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็เลยกลายเป็นว่าคนก็รู้ว่าเราทำตรงนี้ได้มันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆครับอารมณ์ประมาณนั้นครับแล้วก็นำไปสู่บ้านอีกหลังนึงซึ่งเป็นหลังใหม่นะฮะเป็นออฟฟิศแล้วออฟฟิศแล้วโอเคฮะเดี๋ยวให้พี่ดุ๊กพาไปดูออฟฟิศไปเลยครับตอนนี้ก็เข้ามาในออฟฟิศของพี่ดุ๊กแล้วนะครับซึ่งอันนี้คือเสร็จนานแค่ไหนครับพี่น่าจะ3 ปี3 ปีแล้วใกล้ๆ3 ปีประมาณนั้นแต่ก็ยังดูใหม่แบบแต่ว่าย้ายเข้ามาอยู่จริงๆก็คือย้ายเข้ามาอยู่จริงๆเพิ่งต้นปีครับผมเพราะว่าจริงๆบ้านมันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขายังขี้เกียจย้ายไงอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าใช้ฟังก์ชันเขามาตั้งแต่แรกแล้วให้มันเป็นกึ่งออฟฟิศจริงๆข้างบนมันเป็นสตูดิโอครับผมเคยเห็นเวลาพี่ถ่ายลงโซเชียลอะไรก็ค่อยๆแต่งค่อยๆอะไรมาเรื่อยๆใช่ไหมครับจริงๆมันดีตรงที่เห็น process ที่พี่ดุ๊กทำไปด้วยครับทีนี้ตอนที่พี่เริ่มมาสร้างบ้านหลังนี้ครับผมจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของฟอร์มที่มันก็จะใกล้เคียงกันกับบ้านเดิมคือลักษณะเหมือนเป็นบ้านจั่วแล้วก็จะไม่ได้มีชายคายื่นครับก็คือยังคงแบบว่ามีบางอย่างที่เป็นความชอบส่วนตัวคาแรคเตอร์ใช่ไหมเอาจริงก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบโรงนาแบบแนวนอร์ดิกนิดๆแต่ว่าทำให้มันดูโมเดิร์นขึ้นแต่ที่สำคัญคือตรงนี้มันเป็นบ้านที่เราตั้งใจจะทำให้อาคารเต็มพื้นที่ที่สุดตามที่กฎหมายอนุญาตครับเพราะว่าเรามีพื้นที่สวนแล้วเราก็รู้สึกอยากใช้ฟังก์ชันข้างในให้มันเต็มที่โดยเฉพาะชั้นบนเนี่ยเป็นโจทย์หลักเลยคืออยากให้กว้างที่สุดเท่าที่ทำได้และไม่มีเสาข้างบนมันต้องใช้ทัดนะฮะมาช่วยแล้วเราก็ลดตำแหน่งของเสาลงไปได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็โหดเพราะว่ามันต้องใช้เหล็กบีมที่มันไซส์ใหญ่รับน้ำหนักโครงสร้างมันก็จะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นที่เราเสียตังค์ไปเยอะแต่เพื่อให้ได้โจทย์นี้ที่มันจะรองรับหลังคาขนาดนี้ได้อะไรแบบนี้ฮะ
สถาปนิกคำนวณเองนะฮะ เพราะอะไรรู้เปล่าการทำงานของพี่คือพี่ก็จะสเก็ตสิ่งที่พี่อยากได้คือพี่เนี่ยไม่ได้จบทางด้านนี้มามันเป็นแค่ความฝันของพี่เป็น passion ของพี่แต่พี่ก็เรียนรู้ด้วยการดูหนังสือดูรายการหรือการเดินทางแล้วพี่ก็ทดลองมาจนถึงวันนี้เรารู้ว่าเราอยากได้อะไรเราชอบอะไรเราก็สเก็ตภาพได้คุยกับสถาปนิกสถาปนิกเขาก็ต้องถ่ายทอดออกมาแล้วเราก็จะดูว่าอันเนี้ยตรงใจเราปรับตรงนี้หน่อยหน้าต่างแบบนี้นู่นนี่นั่นพี่มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าตัวอาคารสวยไม่สวยอยู่ที่ประตูหน้าต่างอันนี้ความคิดพี่นะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกประตูหน้าต่างที่มันเบสิกมันก็จะดูเบสิกทั่วไปจะดูนี่ดิคือโครงด้านหน้าเนี่ยอันนี้ทำด้วยเหล็กทั้งหมดคืออันนี้ต้องทำพิเศษขึ้นมาเพื่อให้มันมีคาแรคเตอร์แล้วก็มันมีความพิเศษแต่ด้านข้างเราเลือกใช้เป็นอลูมิเนียมเพราะว่ามันก็ง่ายในการที่จะ maintenance หรืออะไรก็ตามอารมณ์ประมาณนั้นแต่สังเกตว่ามันก็ยังคงมีเส้นสายที่คลาสสิกเพื่อให้มันมีความแบบว่าร่วมสมัยครับซึ่งจริงๆก็ถือว่ามีผลอย่างเวลาถ้าในเชิงงานออกแบบเนี่ยเวลาเราคิดฟอร์มภายนอกเราก็จะเน้นให้รูปด้านมันสวยงามซึ่งรูปด้านก็จะเกิดจากsolid and void คือส่วนทึบกับช่องเปิดซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญนะพี่ถึงแม้พี่ดุ๊กบอกพี่ไม่ได้เรียนมาแต่ผมว่ามันถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญพี่อาจจะเป็นสิ่งที่เราไปโฟกัสโดยที่ไม่รู้อย่างเงี้ยคือสิ่งที่แก๊ปแปลออกมาเป็นภาษาสถาปนิกเนี่ยมันคือสิ่งที่พี่ทำบางส่วนจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ว่าไม่รู้หรอกว่ามันคือแบบนั้นแต่มันเป็นความชอบพี่เป็นคนที่ชอบปลูก indoor plant ชอบฟีลที่เข้ามาภายในแล้วเซอร์ไพรส์ด้วยต้นไม้สร้างบ้านปุ๊บยังไงแสงต้องเยอะยอมที่จะนั่งตากแดดในตอนทำงานแสงเข้ามาเพื่อต้นไม้เอาจริงมันมีฟีลเหมือนกราสเฮาส์เบาๆแล้วก็เป็นดับเบิลวอลลุ่มเพื่อให้มันมีมวลอากาศแล้วระหว่างวันพี่ก็จะเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทให้ต้นไม้เนี่ยเขาอยู่ดูต้นนี้ครับใบจะร่วงแต่ก็เริ่มแตกใหม่แล้วเห็นปะให้องุ่นทะเลเขาจะมีการปรับตัวพี่ก็จะทรมานเขาก่อนนะ ตอนแรกก็แบบมันจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องลองทนดูปรากฏว่าเขาอยู่เขาปรับตัวเราก็จะได้ต้นไม้หนึ่งต้นที่ปลูกในบ้านได้ยาวๆครับจริงๆพอพื้นที่ตรงนี้ต้องบอกว่าคือเป็นทางออฟฟิศแล้วก็เป็นบ้านด้วยใช่ไหมครับพี่ลูกด้านหลังครับเป็น private zone นิดนึงก็คือเป็นฟังก์ชันบ้านไปซึ่งแต่ก่อนอยู่หลังนู้นใช่ไหมครับแล้วพอย้ายมาปุ๊บเนี่ยหลังนู้นก็เปิดถ่ายละครทั้งหลังเลยหลังนี้ก็จะเป็นโซนที่เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็รับแขกทำงานใดๆพอถึงเวลาแม้กระทั่งเวลาอยู่บ้านเองนึกอะไรได้ก็เดินเข้ามาออฟฟิศมาสเก็ตภาพมาอะไรครับตรงนี้ได้ครับแต่ผมรู้สึกว่าอย่างไอ้ส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยพอเอาบันไดมาไว้ด้านหน้าเลยมันก็ไปตอบหรือว่ามันก็สื่อสารกับคนที่เข้ามานิดนึงพี่ว่าตรงนี้มันมีความเป็นพับลิกเหมือนกันแล้วก็มีส่วนที่อาจจะแยกฟังก์ชันว่าอยู่ข้างล่างก็ได้หรือตรงขึ้นด้านบนอะไรก็ได้นะพี่ครับใช่แล้วก็เป็นมุมต้อนรับที่ดีเพราะว่าแสงลงมาได้เยอะแล้วก็ตรงนี้พอฝ้าเพดานสูงมันก็เพื่อให้เราปลูกต้นไม้สูงกว่านี้ก็ยังได้ใช่ไหมใช่ครับนี่ให้พี่ดุ๊กพามาดูด้านในบ้างนะครับครับผมจะมีมุมที่ต้อนรับอันนี้ลูกค้ามานั่งคุยมานั่งคุยอารมณ์นั้นครับอันนี้เราก็อาจจะเตรียมเรื่องน้ำเนิ้มอะไรเล็กๆน้อยๆไว้ต้อนรับแล้วก็เป็นมุมนั่งอ่านหนังสือ reference ต่างๆอันนี้เป็นของสะสมก็เอามา mix มาแมทใช้อันนี้เป็นของเก่าเลยครับแต่ตัวนี้ก็ซื้อสะสมเอาไว้อารมณ์ประมาณนั้นครับคืออยากให้ feeling ของออฟฟิศเนี่ยมันดูโฮมมี่แล้วก็มีความแบบคาเฟ่เบาๆครับแล้วก็ตอบโจทย์สิ่งที่เราอยากทำพี่อยากจะเปิดร้านขายของแต่งบ้านที่มีพวกต้นไม้มาผสมผสานแต่ว่าเราไม่มีเวลาจัดการก็เลยมีมุมดิสเพลย์เบาๆนิดนึงก็คือเก็บของสะสมมาจัดไว้นิดนึงไม่ได้ขายใช่ไหมไม่ได้ขายก็คือเหมือนสนองนิดนึงครับดีถ้าเกิดมีอย่างหนึ่งที่อยากถามถือว่าขอความรู้จากพี่ดุ๊กด้วยก็คือเรื่องของการตกแต่งไม่ว่าจะอินทีเรียหรือสวนนะฮะคือผมรู้สึกว่าพี่ดุ๊กเป็นคนแบบว่าทำให้หลายๆคนเห็นจริงก็แบบว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเลือกอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยทีนี้ในมุมมองถ้าคนที่ดูอยู่แล้วอยากทำบ้างพี่จริงๆอาจจะไม่ต้องเป็นสูตรก็ได้นะพี่แต่เป็นวิธีการที่เขาอาจจะเอาไปใช้ได้ว่าแบบมันควรเริ่มจากอะไรอย่างบางคนอาจจะเริ่มจากเดี๋ยวฉันหา Pinterest ฉันเปิดนิตยสารดูหรือว่ามันควรเริ่มจุดที่มันจะทำให้เรารู้ว่าตรงนี้มันควรจะเป็นโต๊ะกลมหรือเหลี่ยมหรือสีอะไรขามันควรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงแล้วเนี่ยมันเป็นได้ทั้งสองแบบตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยจากศูนย์เลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะคิดขึ้นมาได้ใช่ไหมว่า
โอเคอย่างสำหรับพี่อ่ะหลักเบื้องต้นเลยเนี่ยมันก็คือสีแล้วก็วัสดุตัวอย่างห้องเนี้ยมันก็ไม่ได้มีสีเยอะสีเอิร์ธโทนกับสีที่พี่เลือกใช้ที่มันอาจจะมีสีเขียวกับสีฟ้าที่มันเป็นแบบมูดแอนโทนที่มันเป็นคู่สีที่อยู่ด้วยกันได้พื้นสีน้ำตาลที่เป็นตัวแทนของดินแล้วก็เข้ามาปุ๊บก็เป็นกระถางต้นไม้เป็นต้นไม้สีเขียวก็โยนสีไปที่ไอตัวบานกระจกที่ปรับเปลี่ยนใหม่มันจะคุมสีให้มันอยู่ในประมาณ3สีซึ่งพวกนี้จะมาก่อนมันที่เป็นเหมือนระนาบใหญ่ๆแมสใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนมาหลังไม่รู้ตัวว่ะมาพร้อมๆกันมันมาพร้อมๆกันอ่ะคือแต่ว่าคุมมันเพราะฉะนั้นมันพี่บอกว่าเริ่มได้2อย่างนี้เริ่มจากศูนย์เลยมันก็คุมง่ายไงกับเริ่มจากสิ่งที่มีล่ะพี่มีอันนี้อยู่มีอันนี้อยู่มีอันนี้มีจะเอามันมาผสมผสานกันยังไงวะเช็คจากต้นทุนที่เรามีก็ได้ก็เป็นอีกเวนึงครับใช่จากต้นทุนที่เรามีเนี่ยเราต้อง select มันออกมาแล้วก็มาแมทกันว่าของที่เรามีอะไรที่มันแมทกันได้อันนี้มีไม้โยนไปที่ไม้ตัวนู้นโอเคป่ะแล้วก็โยนไปที่พรมที่มันมี feeling ของการถักทอหน่อยครับสีของเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะซื้อเพิ่มก็ต้องเป็นโทนนี้แหละครับอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยให้มันหาความเชื่อมโยงกันใช่ แต่สมมติถ้าพี่บอกว่าเราชอบสีขาวมากจริงๆก็อาจจะต้องยอมนิดนึงว่ามันจะโดดนะหรือเปลี่ยนมันเป็นสีขาวแล้วก็ให้มันแอคเซนต์มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่คือหลายครั้งเลยนะที่สมัยก่อนพี่เรียนรู้จากการที่พี่มีทุกอย่างที่มันไม่เข้ากันเลยแต่จะทำให้มันเข้ากันรู้จักพ่นสีขาวหมดเลยก็มีวิธีอย่างนั้นเหมือนกันเข้ากันได้ครับอะไรประมาณนั้นครับเพราะเอาสีให้มันอยู่น้อยที่สุดแล้วก็หลายคนเลยที่จะต้องเลือกของเข้าบ้านไม่ว่าจะเป็นจานชามของต้องใช้คุมโทนหน่อยบ้านเราสีประมาณนี้เราก็คุมนิดหนึ่งอาจจะเป็นเอิร์ธโทนสีขาวสีดำสีเทาพวกนี้ชัวร์แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่สนุกหน่อยก็เลือกสีอย่าให้มันสเปซสปะเกินไปสังเกตว่าห้องนี้เนี่ยพี่โยนสีเหมือนกันนะพร็อพจากการที่เป็นสีส้มรูปภาพที่มีสีส้มใช่ไหมฮะมันก็มีสีโดดๆขึ้นมาเหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์ของสีเนี่ยมันก็จะไม่ได้เยอะมากครับจริงๆก็หลายๆคนฟังก็อาจจะค่อยๆลองหยิบไอเดียบางอย่างไปใช้ได้บ้างนะฮะอย่างเมื่อกี้ที่พี่ดุ๊กบอกถ้าผมจับได้คร่าวๆก็คือต้นทุนคุณมีอะไรอยู่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ๆชิ้นหลักๆด้วยเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะหน่อยหรืออาจจะเป็นพระเอกของห้องหน่อยดังนั้นคุณก็เอาเล็กๆน้อยๆเนี่ยพยายามหาส่วนเชื่อมโยงกันไม่ว่าจะเป็นสีหรือ texture อะไรแล้วก็กระจายมันออกไปใช่แล้วก็อย่าให้มันโดดมากแต่ว่าบางคนถ้าเกิดชอบความแบบวาไรตี้หรือโดดมากอันนั้นก็เป็นอีกสไตล์นึงก็สามารถทำได้เหมือนกันก็ให้มันโดดไปทั้งห้องเลยเนี่ยก็สนุกเลยก็สนุกเลยให้พยายามมองว่าถ้าเกิดว่าชอบความวาไรตี้ของสีสันเนี่ยแบ็คกราวด์อาจจะต้องเบรนให้มันดูสะอาดๆขาวๆคล้ายๆข้างบนพี่ข้างบนพี่ก็ทำเป็นสีขาวหมดเลยแล้วก็หยอดรูปสีสันต่างๆและอีกอย่างหนึ่งสมมติถามดีเทลอย่างเวลาเลือกแบบไซส์เฟอร์นิเจอร์หรืออย่าง texture อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือพี่ดุ๊กเองก็จะไปเลือกแบบละเอียดเลยนะเอาจริงๆนะครับบัดเจ็ตเป็นตัวนำพี่จะแนะนำเสมอเลยครับว่าลงทุนกับที่นอนนะลงทุนกับโซฟานะเพราะเรานั่งอยู่ประจำแต่ตรงอื่นเนี่ยถ้ามันเป็นแค่ฟังก์ชันที่แบบว่ามาประกอบสวยๆงามแล้วก็อาจจะลองดูว่าให้มันอยู่ในบัดเจ็ตที่เราคุมได้อันนี้ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับต่อมาก็คือแน่นอนเรื่องวัสดุพี่ก็จะเป็นคนที่ชอบวัสดุที่มันเป็นธรรมชาติหน่อยอย่างพื้นก็ต้องเป็นอะไรที่เป็นหินหรือว่าอย่างนี้เราก็เลือกเป็นเทอร์โคต้าใช่ไหมครับหรือว่าถ้าข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกแนวเทอร์โซข้างหน้าเป็นทรายล้างคือส่วนตัวรู้สึกว่าการดึงธรรมชาติเข้ามาใกล้ตัวมันทำให้บ้านเราดูอบอุ่นขึ้นนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็ต้องไปลองรสนิยมส่วนตัวความชอบส่วนตัวเราไปคลิกกับไอ้ตัวนี้ปุ๊บแล้วเราก็จำได้ว่าเรามีอันนี้มันแมทกันได้นี่หว่าก็ว่าไปบางชิ้นมันอาจจะเป็นงานดีไซเนอร์อย่างเก้าอี้หรือเจ้าโต๊ะตัวนั้นหรือกระจกอันนี้คือของสะสมแต่ว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยบางทีก็ง่ายๆเนี่ยให้ช่างทำง่ายๆเลยชั้นหนังสือไม่ให้มันดีไซน์มันมาแข่งกับอะไรมากอะไรประมาณนี้ครับบางอันก็ถ้าอยากจะให้เด่นก็เด่นแต่บางอันมันก็จำเป็นต้องกลืนไปนะพี่ไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ขึ้นไปไปดูข้างบนนะครับไปนี่คือสตูดิโอของพี่ครับ
นี่คือสเปซที่ผมเห็นในโซเชียลแล้วก็วันนี้ได้มาเห็นของจริงนะครับพี่ ผมยังดูตอนนั้นที่พี่บอกว่าเนี่ยไปเลือกแผ่นหินมาแล้วก็มาทำเป็นโต๊ะวันนี้แบบเส้นแร่สวยมากพี่วันนี้ได้มีโอกาสไปถึงโรงงานเขาเลยไปเห็นก้อนใหญ่ๆเลยครับติดตามครับผมก็ตามช่องพี่ดุ๊กอยู่แล้วก็แบบพอเห็นของจริงแล้วมันกว้างกว่าที่คิดเยอะฮะสเปซพอมาเจอจริงๆอ่ะทั้งกว้างทั้งแนวราบแล้วก็แนวดิ่งนี่แบบสูงโปร่งมากเลยครับตรงนี้ก็คือมันจะมีส่วนของเวิร์กช็อปที่แพลนไว้ว่าให้คนขึ้นมาได้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันเหมือนกับมันเป็นไอเดียที่คิดไว้ว่าอันนี้จะเป็นช่วงปลายของการทำงานในชีวิตและทำงานเบาๆจัดเวิร์กช็อปก็รู้สึกว่าโอเคอยากทำสิ่งที่เราชอบคือวาดรูปการวาดรูปของเราเนี่ยมันวาดมาจากความชอบไม่ได้เรียนรู้ก็รู้สึกอยากอินสไปร์ให้คนที่ชอบแบบเราอ่ะมาทำเวิร์กช็อปกันก็เลยดีไซน์โต๊ะใหญ่ขึ้นมาไว้สำหรับเวิร์กช็อปเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีมุมวาดรูปแล้วก็เป็นโซนลิฟวิ่งหน่อยแล้วก็มีครัวมีโต๊ะทำงานก็ว่ากันไปแต่พอโควิดปุ๊บก็พับโปรเจกต์เวิร์กช็อปไปก็ปรับตรงนี้ให้มันไปตามเรื่อยๆเคยไลฟ์บ้างเหมือนกันแต่พี่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องไลฟ์ก็ใช้ที่นี่แล้วก็สร้างคอนเทนต์ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆทำงานเพื่อนสนิทอะไรก็อยู่ที่นี่ครับประมาณนั้นมุมที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือมุมวาดรูปตรงนี้ครับคือลักษณะพอมันเป็น Open Plan เนี่ยหลายๆคนเองก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนบ้านทั่วๆไปที่เราเห็นที่จะต้องมีการกั้นห้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกเหมือน experience นึงอะพี่แล้วก็เป็น space รูปแบบที่แบบว่าเฮ้ยเราสามารถเปิดห้องให้มันโล่งๆแบบนี้ได้นะซึ่งมันเอื้อให้เราขยับสับเปลี่ยนได้ซึ่งมันก็เป็นลักษณะของพี่ดุ๊กอยู่แล้วที่จะมีการปรับเปลี่ยนใช่แต่ว่าพี่ว่ามันก็มีข้อเสียเพราะว่าบ้านเราอ่ะมันร้อนยังไงก็ต้องติดแอร์แต่ความโชคดีคือพี่ใช้โซลาร์เซลล์ดังนั้นพี่ก็เปิดแอร์ต้อนรับแก๊ปได้แบบว่า 4-5 ตัวเปิดไปจ้ะเพราะว่าเราใช้พลังงานบริสุทธิ์นะครับอารมณ์ประมาณนั้นไม่งั้นต้องมีม่านกั้นแต่ก็จะไม่สวยนะพี่มันก็จะต้องดีไซน์กันไปอีกทีนึงอะไรประมาณนั้นครับให้พี่ดุ๊กเล่าถึงการเลือกเฟอร์นิเจอร์ในแต่ละมุมนิดนึงได้ไหมครับก็จะเห็นว่ามันก็จะมีโทนสีที่หลากหลายขึ้นสนุกมากขึ้นจากข้างล่างนะฮะอย่างที่บอกคือเบสของมันทั้งหมดเป็นสีขาวใช่ไหมครับแล้วเราก็ยังมีความแบบว่ากลิ่นความคลาสสิกของกำแพงอิฐเอาอิฐมาทาสีขาวนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแกลเลอรี่ที่แสดงงานที่เป็นนี่คือผลงานของพี่ทั้งหมดในนี้เพราะฉะนั้นภาพวาดเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายของสีสันอยู่แล้วนะครับเพราะสีขาวก็เอาอยู่ส่วนเฟอร์นิเจอร์อย่างชิ้นเนี้ยมันเป็นชิ้นที่เราไปซื้อของเก่ามาเดิมเขาแบบพังโซมมากแล้วก็เป็นสีดำก็เปลี่ยนผ้าบุก็โยนสีให้มันแมทกันกับสีโทนแบบเชอร์รี่เบาๆของโคมไฟของไอตัว pantry นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีโทนสีของหินที่เป็นหินแวนโกะที่มันมีสีเหลืองโยนมาที่หมอนบ้างอะไรบ้างก็คือยังคงมีสีที่โยนไปโยนมาแล้วก็สีเขียวของต้นไม้แล้วก็วัสดุที่เป็นไม้คือถามว่าสีเยอะไหมมันสีเยอะขึ้นนะแต่ก็ยังคงอยู่ดีครับพอเรามองในดีเทลก็จะเห็นว่ามันมีการเชื่อมโยงกันอยู่ประมาณนี้ครับจริงๆพี่มีไอเดียหนึ่งเวลาคนเราจะเลือกซื้อภาพไปประดับห้องอันนั้นก็มีผลต่อสีในห้องถูกต้องปะพี่เข้าใจถูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ามองกันแล้วเนี่ยโต๊ะมีสีแบบนี้แล้วถ้าสีแบบนี้มันไปอยู่ในรูปภาพล่ะมันก็โอเคนะพี่ก็เลยวาดรูปแบบนี้เห็นปะที่มันมีเหลืองของหมอนแล้วก็น้ำตาลอยู่ที่ขวดที่เห็นคู่นี้นึกออกไหมฮะก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งคือดึงสีกระจายเข้าไปมันการเลือกรูปภาพก็สำคัญนะในการที่จะเลือกมาแต่งบ้านอ่ะจริงครับพี่ตอนนี้ก็เดินลึกเข้ามาด้านในนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าด้านปลายของชั้น2เนี่ยก็จะมีเป็นส่วน pantry นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฟังก์ชันห้องไหนน้ำห้องน้ำก็มีห้องน้ำชายหญิงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอยากจะทำเวิร์กช็อปเผื่อไว้แล้วก็ข้างหลังรูปภาพนี่จริงๆเป็น storage ครับเก็บอุปกรณ์เครื่องมือหรือของรกๆเวลาเราทำรกไว้แขกจะมาอย่างนี้ใช่ไหมเอาเป็นหลบสายตาลิ้นชักพวกนี้ก็เหมือนกันเก็บของรกๆครับอย่างภาพนี้มันไซส์ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมพี่ไซส์ใหญ่สุดที่พี่วาดและละเอียดสุดที่พี่วาดอันนี้คือมีความพิเศษอะไรยังไงให้พี่ดุ๊กเล่าให้ฟังก็คือมันเริ่มมาจากการที่พี่เริ่มสนใจไม้สายพันธุ์ออสเตรเลียครับ
และพวกนี้มันคือออสเตรเลียนเนทีฟหมดเลยครับนี่คือดอกไม้ที่เป็นแบงเซียบ้างโพเทียบ้างแกเวเลียครับอันนั้นเป็นฟาบลิงกัมคือไอยูคาดอกเราก็เลยมาผสมผสานอยู่ในจักรันแต่ว่าความพิเศษของมันคือเขียนขึ้นในช่วงที่ต้องอยู่กับบ้านในช่วงโควิดใช้เวลาประมาณสัก2 อาทิตย์ค่อยๆวาดไปลบไปเขียนไปเรียนรู้ไปไอ้ดอกนี้มันจะเขียนยังไงวะอย่างเงี้ยก็ลองจุดไม่ใช่ลบอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เรียนรู้การวาดรูปด้วยตัวเองครับเพราะฉะนั้นบางทีก็แสงเงาอย่าไปดูนะดูแต่ว่ามันภาพออกมาแล้วคอมโพสมันโอเคไหมสีมันได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นก็เป็นสไตล์เราครับโอ้จริงๆที่เห็นผลงานพี่ดูเยอะนี่คือเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยฮะใช่ครับโอ้ก็ดูเข้ามาบ้างครับแล้วก็ลองครีเอทขึ้นมาบ้างก็ลองหลายๆวิธีอย่างในยุคแรกๆอย่างเงี้ยก็ลองดูซิแบบอยากใช้สีครับแล้วจากนั้นก็กรีดมันให้มันเป็นลายเส้นอันช่วงหน้าเป็นภาพนูดภาพนูดนะภาพนูดนิดๆเพราะว่ามันล้อมาจากคำว่าพานุเดชที่สะกด BHANUDE นิดหนึ่งก็จะแบบเล่นสนุกไปแล้วก็มาแบบอยากจะลองวาดหน้าคนซึ่งพี่เป็นคนเอาจริงๆมีข้อจำกัดที่ไม่ได้วาดเก่งขนาดแบบนั่นหรอกแต่มันเป็นสไตล์มากกว่าอย่างที่เห็นเนี่ยพี่ก็อยากจะแบบว่าคือความที่สีอะคริลิกมันไม่ได้มีเนื้อสีที่เป็นเหมือนสีน้ำมันใช่ไหมแต่ก็อยากจะทำให้มันเป็นก้อนก็ลองปาดใช้เกลียงบ้างใช้ผู้กันบ้างจิ้มไปมันก็มีมิติในแบบของมันครับอาจจะดูดุนิดนึงนะแต่ภาพวาดพี่ก็ที่เป็นพอร์เทรตหน้าคนก็มีคาแรคเตอร์น่าสนใจนะครับพอได้คุยกับพี่ดุ๊กมายาวๆนะครับอย่างหนึ่งที่ผมคิดไว้เลยว่าผมจะถามพี่ปิดช่วงท้ายก็คือเรื่องของที่พี่ดุ๊กบอกว่าพี่เป็นคนขี้เบื่อแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงตลอดเราเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวหมดพื้นที่ของห้องต่างๆเนี่ยเป็นโอเพนแปลนวางไว้หลวมๆแล้วก็พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งอันนี้มันเป็นอย่างหนึ่งที่หลังจากผมดูบ้านมาพี่ผมก็มีแนวคิดอย่างหนึ่งกันว่าเวลาคนทำบ้านผมเชื่อว่าบ้านมันมีชีวิตมันมีการเติบโตของมันแล้วมันก็นิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆด้วยพี่ก็เลยอยากถามพี่ลุงกันว่าอย่างในมุมของพี่เองการที่เราเปลี่ยนเรื่อยๆทำไมพี่ลุงถึงรู้สึกว่าต้องทำแบบนี้พี่ว่ามันคือการสร้างชีวิตชีวาให้กับเราศัพท์โบราณนะชีวิตชีวาแต่มันคือจริงๆไงพี่ชอบเปลี่ยนบ้านสมัยเด็กๆเลยนะแล้วไม่มีงบประมาณพี่ก็จะเปลี่ยนห้องคุณพ่อคุณแม่เช่นห้องอาหารพี่ก็จะไปลากโซฟามาเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยไปเปลี่ยนมุมแล้วก็ของที่เขาแขวนผนังก็ไปสลับสับเปลี่ยนคือทำมาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสไตล์ของพี่แล้วมันทำให้รู้สึกช่วงชีวิตเนี่ยพี่มีบ้านใหม่ๆตลอดเวลาเลยแต่จริงๆแล้วมันก็คือบ้านเดิมเพราะฉะนั้นพี่ว่าการปรับเปลี่ยนแบบนี้มันพัฒนาไปตามความคิดของเราที่เติบโตขึ้นสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นประสบการณ์ของเราแล้วมันก็ได้มาลองทำแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกสนุกกับชีวิตซึ่งผมว่าท้ายที่สุดมันส่งผลต่อชีวิตในด้านอื่นๆของเราด้วยนะพี่การงานเราไม่ดีความรู้สึกกับแฟนเรากับคนในครอบครัวไม่ดีอย่างเงี้ยจริงๆผมว่าเรื่องสเปซมันมีผลกับความสัมพันธ์ของคนข้างในเหมือนกันก็อย่าไปมองข้ามมันนะพี่ว่าแบบบางทีแค่เปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนเตียงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ส่งผลกับการใช้ชีวิตจริงๆพี่เชื่อมันทำให้เรารู้สึกว่าคนในบ้านรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นรู้สึกผ่อนคลายขึ้นไอ้ความเครียดที่จะมาปะทะกันมันก็ลดลงมันคือสิ่งหนึ่งที่พี่ตั้งใจเลยอยากให้คนที่ตามพวกเราไม่ว่าจะช่องทางของน้องหรือของพี่ก็ตามได้ลุกขึ้นมารักแล้วก็ตกแต่งบ้านหรือทำสวนในแบบง่ายๆของตัวคุณเองก่อนเรียนรู้จากการผิดและถูกไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งมันจะมีสไตล์ของตัวเองที่เราภูมิใจครับโอเคครับขอบคุณพี่ดุ๊กมากเลยครับพี่ครับขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเยียนกันครับ